บทที่2824ผนึกเมืองด้วย1 นิ้วแน่นอนจอมดาบชั่วร้ายวกเข้าเรื่องข้าจะไม่ประเมินเขาต่ำต่อให้เป็นเช่นนั้นขอเพียงสหายเต๋าร่วมมือกันอย่างจริงใจสถานการณ์ภาพรวมก็สรุปชัดได้ขณะเดียวกันเขาก็นึกถึงศึกพิพากวิถีณโลกเทพขึ้นมาจักรพรรดิสวรรค์เข้าพัวพันกี่ผู้คุมกำลังจักรพรรดิสวรรค์กี่แห่งเข้าฉวยโอกาสทว่าสุดท้ายก็จบด้วยอุบัติเหตุซูอี้ยังคงรอดชีวิตเหตุนี้ทำให้จอมดาบชั่วร้ายวางแผนสำรองมากมายยามคิดแผนสังหารในวันนี้สิ่งที่ต้องป้องกันก็คือคำว่าถ้าแต่ข้าก็เห็นแล้วว่าเจ้าหาฝากความหวังชี้ชัดแพ้ชนะไว้ที่ข้าไม่บริวารดาบเอ่ยปากแต่ข้าก็ไม่คิดจะเดาหรอกข้านั่งอยู่ที่นี่มานานแสนนานทุกอย่างที่ข้าติดค้างเจ้าไว้จะชดใช้คืนให้เจ้าไปจอมดาบชั่วร้ายแย้มยิ้มแต่ขณะที่เขากำลังจะพูดอันใดนั้นเองตูมสี่สุดยอดค่ายกลสังหารล้อมสนามเต่าอันพังทลายนั้นบังเกิดรอยร้าวขึ้นมากมายอย่างเกินทานทนสีหน้าของเจ้าสวรรค์มากมายซึ่งควบคุมค่ายกลเหล่านั้นอยู่พากันถอดสีใกล้ออกไปเกิดเสียงอุทานอื้ออึงอำนาจแสงบับสีเลือดซึ่งทะลวงออกมานั้นน่าสะพรึงกลัวเกินไปหลักหลังทรงพลังดุจอุทกภัยล้นฝั่งสี่สุดยอดค่ายกลสังหารนี้เดิมทีเตรียมไว้เพื่อหลี่มู่เฉินแต่ใครบ้างจะกล้าคาดคิดว่าหนึ่งหายนะจะปรากฏขึ้นทะลวงค่ายกลเหล่านี้รวนเรเจียนสลายจอมดาบชั่วร้ายขมวดคิ้วกล่าวขึ้นกระทันหันว่าสหายเต๋าถึงคราวเจ้าลงมือแล้วว่าแล้วเขาก็ก้าวเท้าร่างหายวับไปในอากาศธาตุเขามีสิ่งอื่นที่ต้องทำขณะเดียวกันในถงใหญ่เลือนลืมร่างที่นั่งอยู่เนิ่นนานแต่บรรพการของบริวารดาบค่อยๆลุกขึ้นขณะนี้ทั่วทั้งถงสันสถานเฉียบเผลียบลันอำนาจกฎเกณฑ์สารพันพุ่งเข้าสู่ร่างผอมแห้งของบริวารดับสายแล้วสายเล่าเยี่ยงตรวนบัญญัติขาวโพลนบนกำแพงที่บริวารดับนั่งมองมาแสนนานมีพิรุณแสงหุ้นตุ้นล่องลอยหมู่ดาราเกินขนานับเคลื่อนโคจรออกมาจากในผนังแปรเปลี่ยนเป็นทะเลดาวไร้สิ้นสุดรินไหลเข้าสู่ร่างของบริวารดาบชั่วขณะนี้ร่างของเขาอับอยู่ท่ามกลางพิรุณแสงกฎเกณฑ์ไร้สิ้นสุดเรืองรองรุ่งโรจน์ร่างอันดูไร้จุดสนใจของเขาแปรเปลี่ยนไปเป็นสูงใหญ่เปี่ยมกำลังวังชาดุจราชันผู้นิทราแสนนานลืมตาตื่นขึ้นอย่างสมบูรณ์บริวารดาบหันมองออกไปนอกโถงหนึ่งมือยกขึ้นชี้นิ้วไปด้านนอกราวชี้ขึ้นสู่สวรรค์บนท้องนภาเหนือเมืองโบราณ9 จำรัดซากดาราอัลละล่องเหนือเวหาเกินขนานับพลันเรืองประกายเจิดจรัสสาดส่องอำนาจบาปสีเลือดที่พุ่งทะลวงขึ้นฟ้าถูกสกัดไว้เฉียบพลันและเมื่อมันปะทะเข้ากับอำนาจจากซากดาราทั้งหลายเสียงเลื่อนลั่นดุจอัศนีคลั่งก็กระหน่ำก้องนี่คือผู้คนทั้งหลายต่างตกตะลึงมองด้วยตาเปล่าก็เห็นได้ว่าซากดาราอันลอยคว้างมาแสนนานกลางเวลาในขณะนี้ได้เรียงตัวกันดุจค่ายกลอันเกินอย่างคเนพร่างพรหมพิรุณแสงดาราเกินขนานับปกคลุมทั่วทั้งเมืองโบราณ9 จำรัดไว้ขณะเดียวกันแท่นบงกฎแดนเวหาถ้ำฝึกฝนมารศาลาฝังดาบและสถานที่เร้นโอกาสอื่นๆในเมืองล้วนแล้วปลดปล่อยอำนาจกฎเกณฑ์สะท้อนรับกับแสงดาวจากเหล่าซากดาราฟ้าดินทั่วทิศเมืองณขณะนี้ดูไม่ต่างจากถูกหมู่ดาวรายล้อมอำพรางขณะนั้นเองสี่สุดยอดค่ายกลสังหารก็เสื่อมฤทธิ์พังทลายหายไปอย่างเกินทานทนแต่เพราะพิรุณแสงดาราไร้จำกัดอำนาจบาปสีเลือดจึงถูกหยุดไว้ได้เหตุการณ์อันน่าเหลือเชื่อนี้ทำให้ผู้คนมากมายตกตะลึงคนบางผู้บังเกิดความกระสับกระส่ายอย่างแรงกล้าในใจมิกล้าอยู่ทัศนาต่อตั้งใจหนีออกจากเขตห่วงห้าม9 จำรัดเสียเดี๋ยวนี้แต่ยามพวกเขาขยี้ป้ายจรัสดาราพวกเขาก็ต้องตกตะลึงเมื่อพบว่าป้ายจรัสดาราใช้ไม่ได้แย่ละเมืองโบราณ9 จำรัดถูกผนึกสมบูรณ์แล้วมีผู้ร้องตะโกนป้ายจรัสดาราใช้ไม่ได้ทันใดนั้นไม่อาจทราบว่ามีคนหน้าถอดสีกี่มากน้อยเหตุเกินคาดนี้เกิดขึ้นกระทันหันทำให้ผู้คนทั้งหลายมิอาจตั้งตัวทันมีเพียงสัตว์ประหลาดเท่าอย่างปีศาจเท่าคุณเผิงและพวกท่านยายอีเท่านั้นที่ชื่นมื่นปรีดาพวกเขารู้ว่านี่เป็นฝีมือบริวารดาบจากแผนเมื่อบริวารดาบลงมือผนึกเมืองโบราณ9 จำรัดแผนสังหารก็จะเปิดฉากน่าเสียดายที่สี่สุดยอดค่ายกลสังหารถูกทำลายราบไปก่อนเป้าหมายปรากฏตัวฝุ่นควันฟุ้งตลบหมู่ดาวโคจรจรัสแสงเมืองโบราณ9 จำรัดถูกปกคลุมด้วยบรรยากาศโกลาหลกสับกระส่ายเมื่อเหตุปั่นป่วนเหล่านี้สลายตัวสงบลงก็พบว่าสนามเต่าแห่งนั้นเหลือเพียงซากพินาศและหนึ่งร่างสูงใหญ่ยืนบนอากาศเหนือหลุมซากพินาศอันลึกล้ำโดดเดี่ยวลำพังสะดุดตาเหนือใดหลี่มู่เฉิน
เมื่อเห็นเขาปรากฏตัวเจ้าสวรรค์นับร้อยก็เผยจิตสังหารอย่างไร้ปิดบังทันใดในที่สุดเป้าหมายก็ปรากฏตัวผู้ฝึกตนทั้งหลายซึ่งทัศนาจากไกลๆเองก็เดือดพล่านเสวนาเรื่องนี้กันเซ็งแซ่คุกมรณะถล่มไปแล้วแต่เจ้าหนุ่มนี้ยังมีชีวิตอยู่ดวงแข็งจริงๆเขาหลี่มู่เฉินเป็นเพียงนักดาบขอบเขตไร้พันธะคู่ควรให้รุมโจมตีเช่นนี้ด้วยหรือไม่ว่าอย่างไรเขาก็จบสิ้นแล้วสารพัดเสียงเสวนาหลักสู่โสดมั่วหลานเหอและฟู่หลิงอวินทำให้หัวใจของทั้งสองร่วงไปยังตาตุ่มก่อนหน้านี้จากแผนของมั่วหลานเหอเขาอยากให้ฟู่หลิงอวินหนีไปยามสบโอกาสแต่ยามนี้เมื่อเมืองโบราณ9จำรัดถูกผนึกแน่นหนาก็เท่ากับปิดกั้นทุกหนทางรอดฟู่หลิงอวินหาสนใจความเป็นความตายไม่สิ่งที่นางกังวลก็คือพี่ชายร่วมวิถีหลี่จะคุ้มกันตนเองจากสถานการณ์เช่นนี้อย่างไรมันยากเกินไปนักไร้ความหวังใดๆเลยน่าเสียดายนักดาบเลิศล้ำเช่นนี้ควรได้เจิดจรัสไปทั่วแดนสวรรค์อนันตการแท้ๆเลี่ยนเยเว่รอบรำพึงในใจหายนะเช่นนี้บังเกิดแต่ก็ยังไม่ตายพี่ชายร่วมวิถีหลี่ของข้าช่างหล่อจริงๆคู่เนตรพรั่งพราวของเซี่ยโหรร้อนเฉิดฉัดฉายจ้าจรัสถูกศัตรูล้อมจากทุกทิศพยันตรายโหมกระหน่ำสรรพสิ่งเพื่อคนเพียงหนึ่งทั่วฟ้าจรดแดนผู้ใดถูกปฏิบัติด้วยเช่นนี้บ้างต่อให้เขาตกตายในศึกก็ยังมิพ้นทิ้งจารึกยิ่งใหญ่ไว้ในประวัติศาสตร์บนทารณทีสายยาวแห่งโชคชะตาแน่นอนหากไม่ตายย่อมดีที่สุดภายหน้านางจะเล่ยเกี้ยวเขาอนิจจาแดนสวรรค์อนันตการตั้งใหญ่ทารณทีแห่งโชคชะตาตั้งยาวแต่ฉะไหนขุมกำลังยิ่งใหญ่เหล่านั้นจึงมิอาจยอมให้มีพี่ใหญ่หลี่อยู่กันหนอต่งลิ่วเจี๋ยรำพึงในใจเขาพ่ายยับเยินด้วยน้ำมือซูอี้แต่เขาก็งุนงงมิเข้าใจเอาเสียเลยว่าไฉนเจ้าสวรรค์เหล่านั้นจึงต้องมารุมหมายหัวนักดาบขอบเขตไร้พันธะผู้เดียวไม่เพียงต่งลิ่วเจี๋ยจนบัดนี้คนส่วนใหญ่ก็ยังสับสนมิอาจกระจ่างแจ้งว่าไฉนศึกสังหารวันนี้จึงเล็งเป้ามาที่นักดาบขอบเขตไร้พันธะเพียงหนึ่งผ่านไปแค่ครึ่งเดือนก็ทนกันมิไหวแล้วหรือซูอี้ยืนกลางอากาศกวาดสายตามองไปรอบๆอย่างดูสุขุมจอมดาบชั่วร้ายเล่าในเมื่อจะเริ่มกันอยู่แล้วไฉนเขาจะไม่ออกมาจอมดาบชั่วร้ายในแดนสวรรค์อนันตการผู้ทราบสมญานี้เสวนาถึงมันต่อสาธารณะน้อยครั้งยิ่งเพราะมันเกี่ยวข้องกับเจียงอู่เฉินบรรพชนผู้ก่อตั้งโถงดาบเกาฤทัยและมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุมากยิ่งแน่นอนผู้คนส่วนใหญ่ในโลกล่าหารู้ไม่ว่าเจียงอู่เฉินบรรพชนผู้ก่อตั้งโถงดาบเกาฤทัยในทุกวันนี้แท้จริงคือจิตมารของเขาไร้ผู้ตอบกลับกระทั่งปีศาจเท่าคุณเผิงและท่านยายอียังไม่ทราบว่าขณะนี้จอมดาบชั่วร้ายกระทำอันใดอยู่แต่สิ่งที่แน่ใจได้ก็คือจอมดาบชั่วร้ายยังอยู่ในเมืองอย่างแน่นอนทำตัวลับๆล่อพฤติกรรมแย่เหมือนอย่างเคยซูอี้สายหัวน้อยๆนับแต่ยามอยู่ในโลกเทพเขาก็เคยประมือกับจอมดาบชั่วร้ายมาแล้วซ้ำยังมากกว่าหนแม้สิ่งที่ปรากฏขึ้นในยามนั้นจะเป็นเพียงอวตารมหาวิถีของจอมดาบชั่วร้ายแต่ก็ทำให้ซูอี้เข้าใจแล้วว่าจอมดาบชั่วร้ายเป็นบุคคลผู้หามีบรรทัดฐานไม่กระทำการเฉียบขาดไร้คำนึงสำรวมทุ่มเททุกวิธีการแตกต่างจากนิสัยของชาติที่สองเจียงอู่เฉินราวหน้ามือกับหลังมือทั่วฟ้าดินเงียบสงัดมีเพียงเสียงของซูอี้สะท้อนก้องผู้คนเผยสีหน้าแตกต่างอยู่ต่อหน้าเจ้าสวรรค์นับร้อยตัวตนขอบเขตไร้พันธะใดบ้างจะยังเยือกเย็นอยู่ได้แต่หลี่มู่เฉินผู้นี้ทำได้เหมือนเขาหารู้ไม่ว่าคำว่าตายเขียนเช่นไรยังคงหันกล้าบ้าบิ่นฟูยงแห่งโถงดาบเกาฤทัยแย้มยิ้มกล่าวกับพวกปีศาจเท่าคุณเผิงข้างกายเขาในเมื่อเป้าหมายปรากฏตัวแล้วเริ่มทำตามแผนเดิมเลยดีหรือไม่ได้จัดการกับคนร้ายอย่างเขาจำต้องเผยฝีมือแท้จริงโดยแท้หาไม่แผนก็ล่มได้ง่ายนักปีศาจเท่าคุณเผิงพยักหน้าท่านยายอีขมวดคิ้วทุกท่านแน่ใจหรือว่าในเมืองโบราณ9จำรัดนี้จะไม่มีอำนาจใดเหนือเจ้าสวรรค์ปรากฏขึ้นปี้หวินจือพยักหน้านั่นสิเจ้าเด็กนี่อาจไร้สิ่งใดให้เป็นห่วงแต่สถานการณ์พลิกผันยามใดก็คงไม่เหมาะสมแน่แท้เมื่อผู้คนทั้งหลายได้ยินบทสนทนานี้พวกเขาก็อดประหลาดใจมิได้เกือบเชื่อหูพวกตนไม่ลงเจ้าสวรรค์นับร้อยจาก5 ทวีปบนแค่รับมือผู้น้อยขอบเขตไร้พันธะคนเดียวฉะไหนจึงระแวดระวังเพียงนี้กระทั่งยามจะเริ่มลงมือกันอยู่แล้วยังห่วงอุบัติเหตุอันใดอีกเกินคาดโดยแท้อย่าห่วงไปทันทีที่เมืองโบราณ9จำรัดถูกผนึกและมีใต้เท้าบริวารดาบอยู่ต่อให้เป็นจักรพรรดิสวรรค์ก็อย่าหวังเข้าพัวพันได้ฝูยงสุดแสนมั่นใจ
เมื่อได้ยินคำยืนยันเช่นนี้สัตว์ประหลาดเท่าคนอื่นๆก็วางใจแล้วพยักหน้าใกล้ออกไปสู่อี้เลิกคิ้วขึ้นศัตรูในครานี้แตกต่างจากหนก่อนจริงแท้พวกเขาได้เปรียบอย่างเห็นได้ชัดแต่กลับแสนระมัดระวังมิต้องคิดก็ทราบได้ว่าอีกฝ่ายต้องมีความเข้าใจในตัวเขาอย่างละเอียดล้ำยิ่งอาจตัดความเป็นไปได้ที่จอมดาบชั่วร้ายจะแพร่งพรายแก่คนเหล่านี้ว่าเขามีไพ่ตายผู้ช่วยเหลือมากมายเพียงไรมิได้ด้วยซ้ำเว่ยซิวโอกาสสร้างผลงานยิ่งใหญ่ของเจ้ามาถึงแล้วปีศาจเท่าคุณเผิงกล่าวเนิบๆเข้าใจแล้วชายชราชุดดำร่างผอมสูงดุจกิ่งไผ่เดินออกมาผิวพรรณของเขาซีดขาวดวงตาลึกโหลเต็มเปี่ยมด้วยปราณผีขณะเดินออกมาพูดผีนับพันหมื่นปรากฏขึ้นห้อมล้อมกายเขาล่องลอยดิ้นรนนวลเวียนราวกับร่างของเขาคือหนึ่งขุมนรกกักขังวิญญาณร้ายเอาไว้มากมายเมื่อเห็นคนผู้นี้เดินออกมาทั่วทิศก็พลันเอ็ดอึมด้วยเสียงอุทานเว่ยซิวเจ้าสวรรค์จากสายผู้ฝึกจิตวิญญาณจาก5 ทวีปบนดูร้ายเหี้ยมโหดอย่างยิ่งเพื่อจะสร้างสมบัติครั้งหนึ่งคนผู้นี้เคยเข้าไปยังสมรภูมิโบราณอันเรียกได้ว่าเขตห่วงห้ามหลายต่อหลายแห่งเพื่อรวบรวมจิตวิญญาณเหล่านักรบนับได้ว่าเหี้ยมโหดอำมหิตทั่วทิศมีเจ้าสวรรค์อยู่นับร้อยแต่กลับส่งเว่ยซิวมาสู้ลำพังเจตนาการทำเช่นนี้ชัดเจนก็คือใช้เว่ยซิวมาอย่างเชิงหลี่มู่เฉินและจากการกระทำนี้ก็เห็นได้เช่นกันว่าแม้พวกเขาจะได้เปรียบจัดทัพมาเกรียงไกรแต่ยามเผชิญตัวตนเล็กจ้อยในขอบเขตไร้พันธะอย่างหลี่มู่เฉินเจ้าสวรรค์เหล่านี้ก็ยังรอบคอบยิ่งสิ่งนี้ก็ทำให้เหล่าผู้ชมศึกจากไกลๆยิ่งสงสัยเคลือบแคลงหลี่มู่เฉินมีดีอันใดจึงควรค่าให้ปฏิบัติด้วยเช่นนี้บทที่ 2825 ใช้มากรังแกน้อยใช่ไหมในแดนสวรรค์อนันตการอย่าว่าแต่เจ้าสวรรค์ผู้ไม่รู้ขอบเขตสูงกว่าขอบเขตไร้พันธะเพียงไรเลยกระทั่งบรรพชนเต๋าขอบเขตจิสรานทั่วโลกล่ายังฆ่าตัวตนขอบเขตไร้พันธะได้ง่ายๆนี่แหละความผิดปกติเจ้าสวรรค์นับร้อยจาก5 ทวีปบนยามเผชิญหน้าหลี่มู่เฉินลำพังกลับไม่ลงมือเสียเดี๋ยวนั้นแต่เลือกส่งเว่ยซิวออกอย่างเชิงเห็นเช่นนี้ผู้ใดบ้างมีประหลาดใจสับสนดังนั้นยามเว่ยซิวปรากฏเขาจึงเป็นที่สนใจของเหล่าผู้คนทันใดพวกเขาล้วนอยากเห็นว่าหลี่มู่เฉินจะมีปฏิกิริยาเช่นไรต่อเจ้าสวรรค์อย่างเว่ยซิวซูอี้ย่อมมองทะลุเจตนาของอีกฝ่ายสิ่งนี้ทำให้ชายหนุ่มแสนจนใจคู่มือของเขาครานี้รอบคอบเกินไปจริงแท้ด้วยความแข็งแกร่งปัจจุบันของเขาต่อให้สู้ข้ามขอบเขตได้แต่อย่างดีที่สุดเขาก็รับมือได้เพียงตัวตนขอบเขตสงัดงันหากไปพบตัวตนขอบเขตไร้ประมาณก็จำต้องสู้ยิบตาประสบเจ้าสวรรค์สู้ตายก็อาจไม่ชนะแน่นอนนี่คือการเทียบความแข็งแกร่งสิ่งที่ศัตรูกลัวย่อมมิใช่ความแข็งแกร่งของเขาแต่เป็นไพ่ตายที่เขามีซูอี้ทราบแก่ใจดีว่าในแผนสังหารวันนี้เขาจะรอดชีวิตหรือไม่ขึ้นกับไพ่ตายของเขายามจิตเคลื่อนคำนึงเว่ยซิวก็เข้ามาหาเขาแล้วขณะทั้งสองยังห่างกันพันจ้างเว่ยซิวก็สะบัดแขนเสื้อส่งวิญญาณร้ายมากมายเกินขนานับพุ่งออกจากแขนเสื้อกว้างทั้งสองดุจประตูนรก2 บานแง้มเปิดผีร้ายถาโถมมืดฟ้ามัวดินนับร้อยพันจิตสังหารแผ่พุ่งแค่เห็นจากไกลๆก็ชวนให้เสียว่าไปทั่วหนังศีรษะเจ้าสวรรค์บางผู้เสียขวัญอย่างช่วยมีได้เพราะในเหล่าวิญญาณร้ายมีหลายตนที่เผยบรรยากาศอันเทียบชั้นเจ้าสวรรค์ในฐานะผู้ฝึกจิตวิญญาณเว่ยซิวสร้างชื่อเสียงใน5 ทวีปบนได้ย่อมฝีมือโดดเด่นเกินเจ้าสวรรค์ทั่วไปเทียบชั้นแค่จากทักษะที่เขาเผยออกมาก็เห็นได้ว่าตนหาเลินเล่อไม่แม้ยามเผชิญผู้น้อยอย่างซูอี้ยกมือขึ้นสะบัดเหรียญทองแดงเหรียญหนึ่งส่งเสียงสถานแปลกๆดุจสกุณาขับขานเหรียญทองแดงนั้นดูแสนดาษดื่นแต่ปรากฏขึ้นมิทันไรชายชุดขาวผู้หนึ่งก็พุ่งออกมาเขาคือเฉินซิงเหอเมื่อมองไปรอบๆแล้วเห็นกองทัพผีนับพันหมื่นกระจายหนาแน่นทุกแห่งหนเขาก็อดเปลี่ยนสีหน้ามิได้เท้าของเขาย่ำลงอย่างไร้ลังเลตุ้มสุนตาทั่วฟ้าดินแหลกร้าวเป็นริ้วเสียงเยี่ยงคันช่องแตกมองด้วยตาเปล่าก็เห็นได้ว่าอำนาจบาปแดงฉานดุจโลหิตพุ่งทะยานแปรเปลี่ยนเป็นปราณดาบหนาแน่นพุ่งทะยานตามแขนเสื้ออันพัสไหวของเฉินซิงเหอสั่งการปราณดาบซัดสาดแหวกนภาดุจกระแสศิลป์ฟาดฟันเข้าใส่วิญญาณทั้งหลายในพริบตาปราณดาบสีเลือดเฉิดชั้นสะท้อนในคลองจักษุทุกคู่ดุจแสงประหลาดสีเลือดสาดส่องแรงกล้าน่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่ง
สีหน้าของเว่ยซิวโยแย่เรียกใช้ธงสีดำผืนหนึ่งโบกมันอย่างรุนแรงและท่ามกลางอัศนีสายฟ้ากู่ก้องหนึ่งเมืองผีอันแน่นขนาดปรากฏขึ้นกลางเวหายิ่งใหญ่ดุจไร้ขอบเขตกดกระแทกเข้ามาใส่เฉินซิงเหอถูกขังในคุกมรณะมานับแต่ช่วงปลายยุคสิ้นกฎและแม้ยามนี้จะเหลือเพียงวิญญาณบาปมาช้านานแต่ครั้งหนึ่งตัวเขานักดาบจากเมืองโบราณ9จำรัดเคยประชันศึกเหนือ9ชั้นสวงสังหารมารสวรรค์นอกแดนเกินนับถ้วนสร้างผลงานศึกโดดเด่นเหลือคนานี่หรือความแข็งแกร่งของเขาจะเทียบได้โดยเจ้าสวรรค์ทั่วไปเมื่อเผชิญเจ้าสวรรค์ผู้ฝึกวิญญาณเว่ยซิวเฉินซิงเหอก็มีได้เลินเล่อเหวี่ยงฝ่ามือดุจฟันดาบตูมเมืองผีขนาดแน่นนั้นถูกผ่าออกเป็น2เสี่ยงและปราณดาบจากอำนาจบาปสีเลือดอันเฉียบขาดถึงขีดสุดก็ทะลวงฟาดใส่เว่ยซิวอย่างไม่อ่อนแรงดูประหนึ่งจะผ่าร่างเว่ยซิวไปกับฟ้าดินจุดที่เขาอยู่สีหน้าของเว่ยซิวแปรเปลี่ยนกระทันหันขณะที่ร่างถอยกรูดอย่างรวดเร็วเขาก็เร่งใช้ธงสีดำในมืออย่างเต็มกำลังร่างของเว่ยซิวปลิวกระเด็นไปเบื้องหลังพร้อมด้วยเสียงสนั่นกำปนาตหนึ่งดาบสะบั้นร่างของเขาหลงเหลือไว้เพียงจิตวิญญาณกระทั่งธงสีดำในมือยังถูกผ่าเป็น2เสี่ยงปราณดาบสีชาติสลายไปย้อมท้องนภาแดงฉานจนเห็นได้ชัดทิ้งรอยแยกจากปราณดาบลากเป็นทางยาวอาภรณ์ขาวของเฉินซิงเหอพลิ้วสวัยในสุนตาหัวเราะร่าเสียงดังตัวบ้าอันใดกันกล้ามากำแหงฆ่าคนในเมืองโบราณ9จำรัดนี้ต่อหน้าบรรพชนข้าหรือผู้คนล้วนเงียบสงัดสถานเทิมถึงหัวใจเว่ยซิวพ่ายไวเกินไปถูกบทขยี้เละเทะเกือบถูกสังหารสิ้นและความแข็งแกร่งที่เฉินซิงเหอเผยก็เฉียบขาดเกินไปชั่วการเพียงพริบตาก็ปราบสยบราบคาบปีศาจเท่าคุณเผิงและพวกท่านยายอีล้วนขมวดคิ้วพวกเขาหาประหลาดใจไม่หนนี้หากอีกฝ่ายไม่เผยให้ตายในมือพวกเขาจึงประหลาดใจแต่พวกเขาก็ยังไม่คาดคิดเช่นกันว่าไพ่ตายแรกที่ซูอี้งัดออกมาจะเป็นวิญญาณบาปนั่นมันเฉินซิงเหอที่อยู่ในชั้นแรกของคุกมรณะนี่ใกล้ออกไปใครบางคนโผล่ขึ้นจากในหมู่ผู้ชมในอดีตผู้ฝึกตนมากมายออกแสวงโอกาสในคุกมรณะตัวตนของเหล่าวิญญาณบาปในคุกมรณะย่อมเป็นที่ประจักษ์แก่โลกภายนอกแล้วเป็นธรรมดาแต่เพราะเช่นนั้นจึงไร้ผู้ใดคาดคิดว่าเฉินซิงเหอตัวตนน่าสะพรึงกลัวอันเหลือรอดจากยุคสิ้นกฎในฐานะวิญญาณบาปจะถูกซูอี้ใช้การมีหน้าเล่าผู้ยิ่งใหญ่เหล่านั้นจึงระแวดระวังนักเกรงว่าคงคาดเรื่องนี้ไว้นานแล้วก่อนลงมือผู้คนมากมายตกตะลึงก่อนหน้านี้พวกเขางุนงงว่าฉไนเจ้าสวรรค์นับร้อยจัดทัพเกรียงไกรยังต้องทำตัวรอบคอบละเอียดอ่อนนักยามนี้ผู้คนพอเข้าใจแล้วดูสิกระทั่งวิญญาณบาปยังเชื่อฟังคำสั่งบุกน้ำลุยไฟเพื่อพี่ชายร่วมวิถีหลีของข้าผู้ใดในโลกล่าเทียบเขาได้บ้างเซียวโหนวอวินตะลึงเจ้าสวรรค์จินสวินรักษาสีหน้าเยือกเย็นไร้วาจาอื่นใดผู้คนอย่างเลี่ยนเยต่งลิ้วเจี๋ยมั่วหลานเหอฟู่หลิงหวินหยางหลิงเซียวและคนอื่นๆล้วนเผยสีหน้าแตกต่างบ้างประหลาดใจบ้างตกใจบ้างตื่นเต้นขณะเดียวกันเฉินซิงเหอคว้าเรียทยองโทษริไทยไว้ในมือเดินไปหาซูอี้และกล่าวกับเขาอย่างนอบน้อมบอใบไม้รอเรือพอพานชอช้างนอนหนูหลานมาช่วยท่านช้าไปบรรพชนหลานทุกผู้ต่างตกตะลึงเจียนเคลือบแคลงในชีวิตหนึ่งวิญญาณบาปจากยุคสิ้นกฎมาเรียกหนึ่งตัวตนขอบเขตไร้พันธะเป็นบรรพชนและเต็มใจลดตนเป็นหลานเนี่ยนะมันเกิดอันใดขึ้นพวกปีศาจเท่าคุณเผิงก็อดตะลึงไปครู่หนึ่งมิได้แล้วปีศาจเท่าคุณเผิงก็ยิ้มเย้ยทันทีเป็นถึงตัวตนทรงพลังจากยุคสิ้นกฎแต่กลับขลาดเขาถือผู้อื่นเป็นบรรพชนมิรู้สึกละอายบ้างหรือไรท่านยายอีสายหน้าน้อยวิญญาณบาปตนเดียวเปลี่ยนอันใดมิได้หรอกเจ้ายังมีลูกไม้ไพ่ตายอื่นใดก็เผยออกมาเถิดหากเรารับมือได้ก็ถือว่าเจ้าอับโชคแต่หากเรารับมือมิได้เราก็อับโชคไปวาจาฉะฉานมาดร้ายยายเท่ากล้าสู้กับข้าตัวต่อตัวหรือไม่เฉินซิงเหอหันไปเข็นเคี้ยวฟันท่านยายอีหัวเราะหึกวิญญาณบาปในคุกมรณะโง่เง่าเหมือนเจ้าทุกตนหรือเราจัดแผนสังหารเสียยิ่งใหญ่แค่เพื่อรังแกคนน้อยใครจะโง่ออกไปดวลเดียวปี้หวินจือกล่าวหน้าตายวิญญาณบาปไร้เดียงสาเช่นนี้เกิดมาข้าก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนี่แหละหนึ่งเสียงระเบิดหัวเราะดังขึ้นท่ามกลางวงล้อมสังหารใครเล่าที่สมองยังอยู่ดีจะเลือกดวลเดี่ยวสีหน้าของเฉินซิงเหอบูดบึ้งขณะที่เขากำลังจะกล่าวบางอย่างซูอี้ก็หยุดเขาไว้พวกเขาต้องจัดขบวนมาเพียงนี้เพื่อรับมือข้า
หนึ่งตัวตนไร้พันธะเจ้าคิดว่าพวกเขายังมียังอายไหมเล่าไม่มีขอรับเฉินซิงเหอไร้ความลังเลก็แค่กลุ่มคนหน้าด้านไร้ยังอายเท่านั้นขอรับสู่อี้ว่าเช่นนั้นก็มิต้องมากความกันแล้วใช้มากรังแกน้อยใช่ไหมข้าก็ทำได้เช่นกันหัวใจทุกดวงชะงักค้างหรือหลี่มู่เฉินก็ยังมีผู้ช่วยอยู่มากมายแล้วซูอี้ก็โบกแขนเสื้อเด็กหญิงในชุดผ้ารุ่งริ่งคนหนึ่งปรากฏขึ้นจากอากาศธาตุเรือนผมยาวยุ่งเหยิงร่างผอมบางดูแสนดาดดื่นธรรมดาทั่วทิศเงียบสนิทเฉียบพลันทุกคู่เนตรเบิกกว้างนี่คือผู้ช่วยที่หลี่มู่เฉินพูดถึงหรือปีศาจเท่าคุณเพิงต้อบอกตนเบาๆเหมือนตกอกตกใจเสียเปล่าตกใจแทบแย่เจ้าสวรรค์บางคนอดขำออกมามิได้และยังมีอีกหลายคนที่สังเกตเห็นความไม่ปกติจ้องมองมาที่เด็กหญิงอย่างระมัดระวังแต่ยิ่งเพ่งพิษพวกเขาก็ยิ่งงุนงงเด็กหญิงผู้นี้ดูไม่เหมือนมีสิ่งใดพิเศษเลยเด็กหญิงกระพริบคู่เนตรใสซื่อมองเรื่องทั้งหมดนี้แล้วนางก็กำชัยอภรณ์หันไปถามอย่างน่าสงสารนายท่านมีคำสั่งใดหรือซูอี้ยกมือเคาะหน้าผากของเด็กหญิงพลางพูดเบาๆรู้แล้วยังถามไม่ตลกเลยสักนิดอยากให้ข้าอ้อนวอนเจ้าให้ลงมือหรือไรเด็กหญิงชะงักไปใบหน้าน้อยเต็มไปด้วยความลนลานนายท่านโปรดสงบโทสะข้าแค่มิกล้าลงมือสุ่มสี่สุ่มห้าโดยไม่มีคำสั่งจากนายท่านกลัวถูกท่านลงโทษเท่านั้นเจ้าค่ะเมื่อเห็นเหตุทั้งหมดนี้จากไกลๆเสียงหัวเราะฮาครืนก็ดังขึ้นอีกครั้งหลี่มู่เฉินนั่นบังคับเด็กหญิงมาสู้เสียได้น่าขายหน้าเสียจริงแต่ยามนี้ข้าทราบแล้วว่าต้องทำเช่นไรว่าแล้วเด็กหญิงก็หันหลังกลับไปมองเจ้าสวรรค์นับร้อยซึ่งตั้งขบวนอยู่ไกลๆก่อนจะกล่าวเสียงขรึมนายท่านโปรดวางใจข้าจะชดเชยความผิดพลาดมิให้ท่านผิดหวังอีกเจ้ากะไม่ทันสิ้นเสียงคู่เนตรใสซื่อของเด็กหญิงพลันเรืองโรจน์แดงฉานประหนึ่งในม่านตาคู่นั้นอัดแน่นด้วยจิตสังหารสีเลือดพรุ่งพล่านรอบร่างบอบบางผอมแห้งมีบุปผาทมิฬประหลาดอันลึกลับและเย็นเยียบเบ่งบานชั่วพริบตานั้นอำนาจชั่วร้ายอันแรงกล้าเกินบรรยายปกคลุมไปทั่วพาดรถแดนเสียงหัวเราะหยุดลงกระทันหันทุกผู้ต่างตกตะลึงแม้แต่ปีศาจเท่าคุณเผิงและพวกท่านยายอียังเปลี่ยนสีหน้าหัวใจเย็นเยือกเด็กหญิงผู้นี้มีอำนาจชั่วร้ายแข็งกล้ายิ่งนางเป็นใครกันหรือจะเป็นนายแห่งคุกมรณะนี้เพียงแต่ว่าฉไนนางจึงเรียกซูอี้เป็นนายท่านตัวตนเช่นนางฉไนเป็นเช่นนี้ได้กระทั่งจักรพรรดิสวรรค์ยังสยบนางไม่ลงชั่วขณะนั้นผู้ที่เดาตัวตนของเด็กหญิงได้ล้วนแทบคลั่งแสนยากเย็นจะกล้ำกลืนยอมรับสัจธรรมนี้ฉไนตัวตนไร้กาจเช่นนั้นจึงเลือกยอมรับซูอี้เป็นนายสิ่งนี้ทำให้ผู้คนรู้สึกดุจจักรพรรดิมากราบเจ้าหนูยากจนสักคนเป็นบรรพชนไม่สิมันบ้าบอไปกว่านั้นร้อยเท่าพันเท่าชั่วขณะนั้นจึงไร้ผู้ใดกล้าเชื่อลงเด็กหญิงหาสนใจไม่นางรู้เพียงว่านายท่านของนางยามนี้กำลังโมโหและผลงานต่อจากนี้จะตัดสินทัศนคติของนายท่านต่อตัวนางในภายหน้าบทที่ 2826 1ม้วนกระดาษอำนาจชั่วร้ายข่าวเลือดคละคลุ้งทั่วทิศคนทั้งผองต่างสถานหนึ่งเด็กหญิงผอมแห้งสวมชุดผ้ารุ่งริ่งกลิ่งกลายเป็นตัวตนน่าสะพรึงกลัวอันคละคลุ้งด้วยอำนาจชั่วร้ายในพริบตาผู้ใดเล่าจะไม่ประหลาดใจเฉินซิงเหอกล่าวเตือนใต้เท้านายเหนือเมื่อครูใหญ่เท่าผู้นั้นพูดไว้ว่าพวกเขายกพวกกันมาตั้งมากมายเพื่อรังแกนายท่านของท่านด้วยจำนวนหรือก็คือรุมทำร้ายบรรพชนฆ่าลำพังเด็กหญิงส่งเสียงโอ้ในคอพลิกมือน้อยของนางเพลิงแสงหลากสีจำนวนนับไม่ทั่วพรั่งพรูขึ้นสู่นภาทั่วฟ้าดินแปรเปลี่ยนเป็นวิญญาณบาปอันน่าสะพรึงกลัวร่างแล้วร่างเล่าผู้เท่าหรูยาหลังค่อมถือหอคอยกระดูกขาวในมือผู้ฝึกมีดชุดดำหลิวเซิงซื่อเสวียนทิ้นร่างสูงใหญ่กำยำวิญญาณบาปนับร้อยตนปรากฏขึ้นบนเวหาเปี่ยมด้วยปราณดุร้ายสามานเพียงปราณอันคละคลุ้งจากร่างพวกเขาก็ทำให้เหล่าผู้ชมตกตะลึงสถานเทิมถึงหัวใจนี่คือยกทัพวิญญาณบาปมาทั้งคุกมรณะเลยหรือไม่ปีศาจเท่าคุณเผิงท่านยายอีและเจ้าสวรรค์คนอื่นๆหลั่งเหงื่อเย็นเฉียบรู้สึกกดดันเพิ่มขึ้นมหาศาลอย่างช่วยมิได้วิญญาณบาปเหล่านั้นแต่ละตนล้วนรับมือไม่ง่ายพวกเขาต่างเป็นตัวตนลือนามผู้เคยประจำการณเมืองโบราณ9จำรัดเมื่อยุคสิ้นกฎสยบ9ชั้นนภาสังหารมันสวรรค์นอกแดนเกินขนานับธรรมดาด้วยหรือผู้เฝ้ามองจากไกลๆต่างชะงักนิ่งกับที่
มีหน้าเล่าเจ้าสวรรค์จาก5 ทวีปนจึงต้องรอบคอบระวังตนกันนักหลี่มู่เฉินผู้นี้ร้ายกาจเกินไปจริงแท้ตัวแปรนี้พลันตลบสถานการณ์ตาลปัดและยังลบความได้เปรียบทางจำนวนของเจ้าสวรรค์ทั้งหลายเสียสิ้นเมื่อเทียบกันดีๆผลออกจะเป็นตรงข้ามจำนวนวิญญาณบาปทั้งหลายนอกจากจะมากกว่าแล้วปราณยังร้ายกาจกว่าอีกฝ่ายด้วยคู่เนตรแดงฉานของเด็กหญิงจับจ้องเจ้าสวรรค์ทั้งหลายจากไกลๆราวมองฝูงมดตัวจ้อยรังแกนายท่านของข้าพวกเจ้าคู่ควรแล้วหรือน้ำเสียงเย็นเยียบเฉยชาสะท้อนในฟ้าดินนางยกมือน้อยขึ้นเตรียมออกคำสั่งเปิดศึกทันใดนั้นหนึ่งร่างผอมแห้งก็ปรากฏจากอากาศธาตุเส้นผมยาวของเขาเป็นสีเทาทั่วร่างพร่างพราวด้วยแสงดาราประหนึ่งมีจักรวาลเป็นอาภรณ์ทันทีที่เขาปรากฏขึ้นหนึ่งอำนาจสถานนภาสะเทือนแดนดินก็แผ่พล่านเหนือท้องนภาหมู่ดาราเกินขนานับร่วมประชันแสงสะท้อนรับกับปราณของร่างผอมแห้งนั้นราวกับเขาเป็นนายเหนือฟ้าดินนี้จักรพรรดิของเมืองโบราณ9 จำรัดบริวารดาบเมื่อเห็นคนผู้นี้ปรากฏปีศาจเท่าคุณเผิงและคณะล้วนแล้วผ่อนหายใจโล่งอกขวัญกำลังใจเพิ่มพูนก่อนหน้านี้พวกเขาตกตะลึงกับฝีมือของเด็กหญิงจริงแท้แรงกดดันมหาศาลยิ่งทุกผู้ต่างอยู่ในความเสี่ยงแต่ยามนี้เมื่อบริวารดาบปรากฏกายพวกเขาก็พบที่พึ่งพิงทางใจในที่ลับคิ้วอันขมวดแน่นของจอมดาบชั่วร้ายคลายตัวลงมากการปรากฏตัวของเด็กหญิงก่อนหน้านี้ก็ทำให้เขาตกใจเช่นกันตระหนักแล้วว่าถ้าอันเกิดขึ้นได้ยากที่สุดก็ยังเกิดขึ้นคิดให้หัวแตกเขาก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่าฉะไหนตัวตนอันเป็นในเหนือความชั่วร้ายทั้งปวงจึงเข้าช่วยซูอี้แต่เรื่องก็เกิดไปแล้วจอมดาบชั่วร้ายจึงมิอาจมานั่งคิดหาเหตุผลได้โชคยังดีที่บริวารดาบออกรับมือยามกับขันมิทำให้เขาผิดหวังข้าขอดูหน่อยเถิดว่าวันนี้เจ้าจะมอบความประหลาดใจให้ข้าได้กี่หนดวงตาของจอมดาบชั่วร้ายล้ำลึกขณะเดียวกันราหูเจ้าผิดกฎบริวารดาบเอ่ยปากเสียงแหบแห้งเด็กหญิงเงยใบหน้าน้อยขึ้นดวงตาสีชาติเปี่ยมความเหยียดเยาะยุคสิ้นกฎอวสานไปนานแล้วจักรพรรดิสวรรค์เจินเยว่าก็ไม่รู้ไปตายหนใดเมืองโบราณ9 จำรัดนี้ก็เหลือแต่นามกฎเกณฑ์คืออันใดเล่าทั่วทิศเงียบสนิทมอง2 บุคคลเสวนากระทั่งเจ้าสวรรค์ทั้งหลายยังรู้สึกกดดันสุดขีดราหูคนมากมายพอเข้าใจแล้วว่าเด็กหญิงผู้นี้น่าจะเป็นจิตแห่งบัญญัติจากกฎราหูแต่เด็กหญิงกลับกล่าวต่อเหมือนพูดกับตนเองมิต้องพูดถึงว่ากฎเกณฑ์ในโลกล่ามิใช่ผู้แข็งแกร่งสร้างให้ผู้แข็งแกร่งก็เหยียบย่ำหรือใบหน้าของบริวารดาบแก่งำเหงือกดวงตาลึกล้ำดุจจักรวาลพร่างดาวเหยียบย่ำมีข้าอยู่เจ้าไร้คุณสมบัติพูดเช่นนั้นเด็กหญิงเสร่วในอดีตข้าไม่ได้จัดการเจ้าเพราะแค่กลัวจักรพรรดิสวรรค์เจินเยวะและเพราะข้าติดอยู่ในคุกมรณะมิอาจออกไปได้แต่ยามนี้ได้นายท่านช่วยเหลือแค่อำนาจพระเกศของเจ้ายังคิดลองดีกับข้าหรือพระเกศหลายบุคคลตกตะลึงหรือนี่จะหมายความว่าบริวารดาบซึ่งนั่งพิทักษ์เมืองโบราณ9 จำรัดในโถงใหญ่เลือนลืมเสมอมาแท้จริงจะเป็นหนึ่งในกฎ9 จำรัดคนผู้นี้เป็นร่างวิญญาณอันก่อเกิดจากอำนาจกฎหรือสายตาของซูอี้แตกต่างยามนี้เขามีกฎดาราศรัฐ8 ประการอยู่กับตัวขาดพระเกศเพียงหนึ่งและยังครุ่นคิดอยู่เลยว่ากฎพระเกศไปซุกซ่อนอยู่หนใดมิคาดคิดเลยว่าอีกฝ่ายจะเป็นผู้เผยตนออกมาเองการก่อนจักรพรรดิสวรรค์เจินเยว่าทิ้งข้าไว้ในเมืองเหมือนให้พิทักษ์เมืองโบราณ9 จำรัดแต่แท้จริงแล้วเขาทิ้งข้าไว้เพื่อเจ้าราหูโดยเฉพาะดวงตาของบริวารดาบเยือกเย็นข้าแนะนำว่าเจ้าอย่าอวดฉลาดคิดว่าออกจากคุกมรณะได้แล้วจะกลางอำนาจมิสนกฎเกณฑ์ได้เลยเด็กหญิงแย้มยิ้มเจ้าคงต้องฆ่าข้าแล้วแหละข้าเจ้านั้นมิต้องรีบร้อนหรอกบริวารดาบพลันมองซูอี้การก่อนจักรพรรดิสวรรค์เจินเยวี่อาจทำให้เจ้าก้มหัวจำนนได้แต่ยามนี้ฉะไหนเจ้าจึงเลือกช่วยเหลือเขานี่ก็ตรงกับคำถามคาใจคนทุกผู้เช่นกันบริวารดาบเอ่ยปากไม่ต้องพูดเรื่องทำนองสำนึกบุญคุณหรอกนะในสายตาร่างปรากฏแห่งบาปเช่นเจ้าหาใช่คนเช่นนั้นไม่หรือเจ้าจะพยายามใช้คนผู้นี้เพื่อจุดประสงค์บางอย่างเด็กหญิงพลันหันไปหาซูอี้พูดอย่างน่าสงสารว่านายท่านเจ้าเท่านี้พูดยุแยงให้ร้าวฉานอย่าไปเชื่อนะเจ้าคะแน่นอนซูอี้ไม่เชื่อหรอกที่เด็กหญิงอูยอมจำนนต่อเขาหาเกี่ยวข้องกับการสำนึกบุญคุณหรือเจตนาร้ายใดๆไม่สรรพสิ่งมาจากคำว่ากลัวเท่านั้นกลัวดับ9 คุมขังและกลัวจิตมันชาติแรกยิ่งกว่า
แค่นั้นเอง แม้ในใจเขาจะตระหนักชัดซูอี้ก็ยังพูดว่าพิสูจน์หน่อยดีหรือไม่ เด็กหญิงรีบร้อนพูดนายท่านคอยดูเถิดข้าจะไปหักคอเขา สิ้นเสียงร่างของเด็กหญิงพลันหายวับไป ตุ้ม รุ้งทิพย์สีเลือดเฉิดฉันพร่างพราว บริวารดาบขมวดคิ้วหมู่ดาวเกินขนานับพวยพุ่งออกไปตรงหน้าเขาเฉียบพลันสองอำนาจปะทะสนั่นสะเทือนเมืองโบราณ9จำรัดอย่างร้ายแรงท่ามกลางเพลิงแสงเด็กหญิงเหยียบย่างสู่เวหาด้วยคู่เท้าเปลือยเปล่าขาวโพลนดวงตาเรืองโรจน์แดงฉานเยี่ยงศิลาหลอมแผดผลาญสีเลือดบุปผาทมิฬอันเบ่งบานห้อมล้อมทั่วร่างของนางสวัยเอนปราณชั่วร้ายแผ่พล่านจากมันดุจม่านราตรีปกคลุมทั่วฟ้าดินระหว่างตัวนางและบริวารดาบม่านตาของบริวารดาวบหดตัวเขาก็เป็นร่างจิตวิญญาณอันก่อเกิดจากอำนาจกฎเกณฑ์เช่นกันแต่เด็กหญิงกลับทำให้เขาสัมผัสภัยคุกคามร้ายแรงได้ไปฆ่าพวกนั้นให้หมดเด็กหญิงสั่งการเสียงเย็นตุ้มวิญญาณบาปนับร้อยตนล้วนเคลื่อนไหวแต่ละตนเผยปราณดุร้ายหน้าสะพรึงกลัวเหินทะยานผ่านนภาเข้าโจมตีเจ้าสวรรค์ทั้งหลายเพียงอำนาจนั้นก็เพียงพอให้หนังศีรษะใครหลายคนชาวาบบริวารดาบแค่นเสียงเย็นเยียบยกมือขึ้นขยุ่มกฎเกณฑ์อันจำแรงลักดุจราเหนือเมืองโบราณ9จำรัดมากมายโปรยปรายประหนึ่งบัญญัติวิธีสวรรค์โปรยลงขจัดภัยริมฝีปากเด็กหญิงยกยิ้มเยาะฟาดฝ่ามือของนางขึ้นสู่นภาหมู่ดาวพร่างฟ้าระเบิดแหลกเผชิญหน้าข้าเจ้ายังกล้าวอกแวกวอนตายจริงๆร่างของเด็กหญิงแปรเปลี่ยนเป็นลำแสงดำสนิทหายวับไปในโลกล่าอันประหนึ่งปกคลุมด้วยรัตติการทันทีอึดใจต่อมาทั่วทิศทั้งรอบกายและบนล่างของบริวารดาบก็เต็มไปด้วยบุปผาทมิฬงอกเงยเบ่งบานมืดมิดลึกลับบริวารดาบฟาดสะบัดแขนเสื้อหมู่ดาวพริบพราวถมตัวซัดสาดขาวโพลนเยี่ยงทานดาราจาก9ชั้นสูงเพียงพริบตาเขาก็สู้กับเด็กหญิงอย่างดุเดือดและอีกหนึ่งสงครามใหญ่ก็เปิดฉากขึ้นในเมืองแผนสังหารประตูขึ้นอย่างสมบูรณ์ปีศาจเท่าคุณเผิงท่านยายอีปี้หวินจื่อและคณะนำเจ้าสวรรค์นับร้อยเข้าสู่กับเหล่าวิญญาณบาปเมืองโบราณ9จำรัดทั้งเมืองพลันสับสนอนมานเปี่ยมคลื่นทำลายล้างสารพัดรัศมีเทพแสงวิถีศาสตร์ส่องเสียดแทงเคล็ดวิชาสมบัติศาสตราต่างๆโถมทะยานเหินเวหาเหล่าผู้ชมซึ่งทัศนาจากไกลๆล้วนขวัญผวาหันหลังเพ่นหนีมิกล้าอยู่ดูต่อศึกใหญ่ระดับเจ้าสวรรค์เช่นนี้เพียงคลื่นหลงจากศึกก็อาจทำให้ผู้รับชมตกตายได้ชั่วขณะนั้นทั่วทิศเรรวนไปมั่วหลานเหอคว้าแขนฟู่หลิงอวินแล้วทะยานหนีไปไกลทันใดนั้นหนึ่งบุคคลก็ขวางทางพวกเขาไว้ซึ่งก็คือซางอูหุยอันเป็นร่างจำแรงของจอมดาบชั่วร้ายทันทีที่เขาปรากฏตัวก็กล่าวขึ้นเบาๆมากับข้าไม่ตายหรอกข้าแค่อยากลองดูว่าร่างเวียนวัดของข้าจะยังยึดมั่นในมิตรภาพเช่นก่อนหรือไม่สีหน้าของมั่วหลานเหอแปรเปลี่ยนอย่างไร้กาจเหวี่ยงร่างของฟู่หลิงอวินออกไปขณะที่ตัวเขาเลือกโถมเข้าจู่โจมสู้ไม่คิดชีวิตดวงตาของจอมดาบชั่วร้ายเยือกเย็นโบกแขนเสื้อเพียงหนทั้งมั่วหลานเหอและฟู่หลิงอวินล้วนแล้วเหมือนแมลงซึ่งติดบนใยแมงมุมล่องหนตุ้มรัศมีดาบสีเลือดสายหนึ่งพุ่งเข้ามาในยามกัปขันนี้เฉินซิงเหอจู่โจมจอมดาบชั่วร้ายยกมือขึ้นเล็กน้อยอย่างเยือกเย็นเปรี้ยงรัศมีดาบสีเลือดระเบิดตัวแหลกสิ้นร่างของเฉินซิงเหอที่พุ่งเข้าโจมตีนั้นถูกอำนาจนี้ผลักถอยไปหลายก้าวจอมดาบชั่วร้ายฉวยโอกาสนี้นำมั่วหลานเหอและฟู่หลิงอวินเข้าไปผนึกในแขนเสื้อตนแล้วสีหน้าของเฉินซิงเหอดำคล้ำทว่าขณะที่กำลังจะขยับตัวลงมือซูอี้ก็หยุดเขาไว้เจ้าก็ยังเล่นแต่อุบายงี้เองง่ามมีควรให้ชายตาแลเช่นนี้เสมอซูอี้ขมวดคิ้วเล็กน้อยว่าแล้วเชียวเจ้าไม่เคยให้โอกาสข้าประเมินเจ้าสูงเลยสักครั้งจอมดาบชั่วร้ายยิ้มบางข้าไม่ต้องให้เจ้ามาประเมินสูงหรอกเขาพลิกฝ่ามือหนึ่งม้วนกระดาษอันปกคลุมด้วยลวดลายสีเงินหนาแน่นปรากฏขึ้นม้วนกระดาษนี้มาจากอีกฝากฝั่งของทารนทีสายยาวแห่งโชคชะตามาจากยอดฝีมือผู้หนึ่งนามเฮยหยาจอมดาบชั่วร้ายว่ากล่าวกันว่าเฮยหยาผู้นี้เคยติดตามฝึกฝนข้างกายชาติแรกในใหญ่แห่งเมืองจักรพรรดิดาบแต่ท้ายที่สุดเขากลับเกือบตกตายด้วยมือนายใหญ่ผู้นั้นเพราะออกนอกลู่นอกทางม้วนกระดาษนี้เขาให้ข้ามาเพื่อยืมบุปผาถวายพระเอามาใช้กับเจ้าเฮยหยาซูอี้ไม่รู้จักและไม่เคยได้ยินนามนี้มาก่อนแต่วาจาเหล่านี้ก็ทำให้ซูอี้ขมวดคิ้ว
เบื้องหลังการกระทำของจอมดาบชั่วร้ายครั้งนี้แท้จริงมีตัวตนร้ายกาจจากอีกฝากฝั่งแห่งโชคชะตาหนุนหลังหรือม้วนกระดาษนี้คือไพ่ตายของเจ้าหรือซูอี้เอ่ยถามเรียบๆเดี๋ยวเจ้าก็รู้เองจอมดาบชั่วร้ายยิ้มมีเลสไนแล้วม้วนกระดาษนั้นก็คลี่ออกกลางอากาศอย่างเงียบเชียบหนึ่งแสงลึกลับสีเงินพวยพุ่งเพียงพริบตามิติเวลารอบข้างก็แปรเปลี่ยนมวลดาราเคลื่อนโคจรทันใดนั้นทั้งม้วนกระดาษจอมดาบชั่วร้ายซูอี้และเฉินซิงเหอล้วนแล้วหายวับไปในอากาศธาตุบทที่ 2827 จักรพรรดิสวรรค์หวนปรากฏโลกภายนอกเหนือนพาทวีปเหวินหลู่หงเผาซึ่งให้ความสนใจต่อการเคลื่อนไหวในเมืองโบราณก้าวจำรัดเสมอมาลุกขึ้นนั่งตัวตรงบนก้อนเมฆขาวยามม้วนกระดาษสีเงินนั้นปรากฏขึ้นนางก็มีอาจสัมผัสปราณเกี่ยวกับซูอี้ได้อีกราวปลาสนาการไปจากเมืองโบราณก้าวจำรัดถูกแยกไปณอีกหนึ่งมิติเวลานายท่านเกิดอันใดขึ้นหรือขอรับราชันปีศาจเหรียญลวดสัมผัสได้ชัดเจนว่านายของเขาเหมือนเดือดดาลขึ้นกระทันหันปราณทั่วร่างผิดปกติยิ่งมีบางอย่างไม่ชอบมาพากลหลู่หงเผาค่อยๆลุกขึ้นอภรณ์แดงเพลิงสายสะบัดเหนือเมฆาขาวมิคาดเลยว่าจิตมารของเจียงอูเฉินจะยังมีไพ่ตายทรงพลังเช่นนั้นหัวใจของเหรียญลุ่ยเย็นเยียบไพ่ตายที่แม้แต่นายท่านยังเรียกว่าทรงพลังไม่มีทางธรรมดาเขาถามว่าท่านจะลงมือหรือไม่ขอรับหลู่หงเผาสายหน้าหายนัดนี้เขาต้องแก้เองข้ารับประกันได้ว่าเขาจะไม่ตายเท่านั้นในเมืองโบราณก้าวจำรัดเสียงการต่อสู้ดังสนั่นสะเทือนสวงเด็กหญิงและบริวารดับสู้กันอยู่เหนือ9 ชั้นนภาขณะที่ในเมืองศึกระหว่างเจ้าสวรรค์นับร้อยและเหล่าวิญญาณบาปก็ดุเดือดยิ่งเช่นกันมีเจ้าสวรรค์ตกตายเป็นครั้งคราวและได้เห็นร่างของวิญญาณบาปบางตนระเบิดแหลกนานๆหนไร้ผู้ใดหนีเมืองโบราณก้าวจำรัดแห่งนี้ถูกผนึกไว้นานแล้วหามีทางให้หนีรอดไม่นายท่านถูกลอบเล่นงานหรือเด็กหญิงสังเกตพบแล้วว่าซูอี้กับเฉินซิงเหอหายตัวไปเดิมทีนางควรลิงโลดเพราะถึงอย่างไรยามนี้นางก็เป็นอิสระจากคุกมรณะแล้วหากซูอี้ตายนางก็จะเป็นอิสระอย่างสมบูรณ์แต่นางไม่อาจดีใจได้เลยเพราะนางรู้ว่าต่อให้ซูอี้ตายไปตัวตนในฝักดาบผู้นั่นก็ไม่ปล่อยนางไปอยู่ดีพระเกศเจ้านี่สมควรตายจริงๆดวงตาของเด็กหญิงแดงสดเสียประหนึ่งจะหยดเป็นเลือดร่างของนางเปี่ยมด้วยจิตสังหารร้ายกาจแผ่พล่านดุจทานทะลักนางรู้ว่าสิ่งเดียวที่นางทำได้เป็นการทดแทนก็คือสยบพระเกศและฆ่าเจ้าสวรรค์เหล่านั้นให้หมดตุ้มทันทีที่นางพลิกฝ่ามือหอกสีเลือดเล่มหนึ่งก็ปรากฏขึ้นห้อมล้อมด้วยจิตสังหารปราณบาปกรรมเลื่อนลั่นเช่นอัศนีเพียงที่มือแทงมันก็พุ่งผ่านท้องนภาทำให้บริวารดาบปลิวกระเด็นถอยหลังบริวารดาบดูเฉยชาตอบโต้อย่างสุดกำลังเขาในการก่อนติดค้างหนี้ชีวิตเจียงอูเฉินและยามนี้หากตายไปในศึกก็แค่ทดแทนหนี้ชีวิตเท่านั้นขณะเดียวกันในโลกเร้นลับต่างมิติเวลาแห่งหนึ่งสุนตาเย็นเฉียบทั่วทิศกว้างไกลสรรพสิ่งว่างเปล่าไร้การคงอยู่ซูอี้และเฉินซิงเหอปรากฏขึ้นจากอากาศธาตุใกล้ออกไปจอมดาบชั่วร้ายก็ปรากฏขึ้นเช่นกันเมื่อเขามาถึงที่นี่จอมดาบชั่วร้ายก็ดูผ่อนคลายอย่างสมบูรณ์ชัดเจนเอ่ยขึ้นด้วยรอยยิ้มในภพสุญญอนันต์นี้กระทั่งจักรพรรดิสวรรค์ยังเข้ามามิได้กล่าวคือจากนี้ไปไร้ผู้ใดมาช่วยเจ้าได้แล้วซูอี้มองไปรอบๆขมวดคิ้วเล็กน้อยโลกเร้นลับแห่งนี้ประหลาดยิ่งไม่อาจสัมผัสปราณมหาวิธีใดๆสรรพสิ่งล้วนว่างโล่งสุญตาหากเปลี่ยนเป็นผู้ฝึกตนคนอื่นใดย่อมต้องมีอาจสงบใจบังเกิดความรู้สึกสิ้นหวังว้างดุจถูกวิธีสวรรค์ทอดทิ้งเป็นแน่แต่ซูอี้ไม่เหมือนกันมหาวิธีของเขาแสวงมาจากตนเองดังนั้นเส้นทางเต่าอนันตการของเขาแม้วิธีสวรรค์จะหายไปเขาก็ยังอยู่ยงกับตนได้ตราบอนันต์เช่นนั้นใหญ่เล่าเจ้าจึงไม่ลงมือซูอี้เอ่ยยามสิงโตสู้กระต่ายยังมิลดละออมมือหักแข็งแกร่งพอบทขยี้ไร้ใดต้านฉะไหนเลยต้องมากความจอมดาบชั่วร้ายแย้มยิ้มพลางโบกแขนเสื้อร่างของโม่หลานเหอและฟู่หลิงอวินปรากฏขึ้นจากอากาศธาตุมด2 ตัวนี้ข้ารู้ว่าข้าใช้พวกเขามาขู่เจ้ามิได้สำหรับฆ่าพวกเขาไร้ค่าแล้วและจะคืนให้กับเจ้าจอมดาบชั่วร้ายยกมือขึ้นปลดพันธการบนตัวทั้งสองก่อนเหวี่ยงทั้งสองมาให้ซูอี้บนอากาศเฉินซิงเหอเข้าไปรับโม่หลานเหอและฟู่หลิงหวินตรวจสอบสถานการณ์ของทั้งสองอย่างรอบคอบ
จนเมื่อไม่พบความผิดปกติใดๆจึงพยักหน้าให้กับซูอี้ว่าแสดงเจตนาดีหรือไรจอมดาบชั่วร้ายยิ้มเยาะในเมื่อข้าไม่ห่วงความเป็นความตายของพวกเขาฉะไหนต้องจงใจฆ่าพวกเขาด้วยไม่จำเป็นเลยแล้วเขาก็เปลี่ยนประเด็นนี่น่าจะเป็นหนสุดท้ายที่ข้าและเจ้าได้พบกันและท้ายที่สุดย่อมเหลือเพียงหนึ่งที่รอดชีวิตออกจากภพสุญญอนันต์ได้ก่อนหน้านั้นข้าเลยอยากเสวนากับเจ้าหน่อยซูอี้ปริปากว่ามาจอมดาบชั่วร้ายไพร่มือไว้เบื้องหลังเงยหน้าขึ้นมองท้องนภาแดนสวรรค์อนันตการแตกต่างจากการก่อนไปนานแล้วและการเปลี่ยนแปลงเกินคาดคิดบางอย่างก็เกิดขึ้นบนทารณทีสายยาวแห่งโชคชะตาข้าเชื่อว่าเจ้าคงสังเกตเห็นแล้วว่าทุกการเปลี่ยนแปลงมีต้นตอมาจากอีกฝากฝั่งของทารณทีสายยาวแห่งโชคชะตากล่าวกันว่าพันธสัญญาสรรพปริศนาที่นายใหญ่แห่งเมืองจักรพรรดิดาบร่างขึ้นด้วยตนเองถูกใครบางคนทำลายลงเมื่อไร้ข้อจำกัดของพันธสัญญาสรรพปริศนาตัวตนร้ายกาจมากมายก็ออกเดินทางจากอีกฝากฝั่งแห่งชะตาพยายามแทรกแซงเรื่องของทารณทีสายยาวแห่งโชคชะตาแล้วจอมดาบชั่วร้ายชี้ภพสุญญอนันต์นี้พลางเอ่ยว่าเจ้าของภพสุญญอนันต์เฮยหยาก็มาจากอีกฝากของทารณทีสายยาวแห่งโชคชะตาหลังเว้นช่วงเล็กน้อยเขาก็พูดว่าข้าไม่มีความประทับใจต่อคนผู้นี้เลยทั้งเย่อหยิ่งจองหองแต่ต้องมีได้ยามพบหน้าก็ทำราวเจ้าสวรรค์มองมดบนพื้นสั่งการวางโตหังอหังการใบหน้าของจอมดาบชั่วร้ายปรากฏสีหน้าเย็นชาลึกล้ำยามนั้นข้าลอบสาบานในใจว่าภายหน้าต้องฆ่าไอ้ชั่วนี่ทิ้งแล้วเขาก็ย้ำยิ้มทันใดแน่นอนข้าต้องบอกว่าแม้เฮยหยาจะน่ารังเกียจแต่ก็เพราะเขาข้าจึงได้รู้ความลับบางอย่างข้าเพิ่งรู้ว่าชาติแรกของเราเป็นตัวตนดุจนายเหนือสูงสุดณอีกฝากฝั่งของทารณทีสายยาวแห่งโชคชะตามานานแสนนานเป็นนายแห่งเมืองจักรพรรดิบดาอันสยบโลกล่ามิกล้าโงหัวสีหน้าของเขาปรากฏความโหยหาและข้าก็เพิ่งค้นพบในยามนั้นเช่นกันว่าจักรพรรดิสวรรค์ในโลกล่าล้วนแล้วไร้ค่าให้ต่อก่อนต่อหน้าชาติแรกของเราสองพวกเขาไม่มีกระทั่งคุณสมบัติจะคุกเข่าวอนขอเข้าพบจอมดาบชั่วร้ายหันขวับมามองซูอี้ดวงตาจริงใจซูอี้เราร่วมมือกันเถิดความแค้นทั้งมวลล้วนไร้ค่าเมื่อเราร่วมมือขอเพียงสารต่อกรรมวิถีชาติแรกมาได้จักรพรรดิสวรรค์อันใดอีกฝากฝั่งของทารณทีสายยาวแห่งโชคชะตาอันใดหาควรค่าอยู่ในสายตาเราไม่สักนิดถึงยามนั้นใครบ้างในโลกล่าที่ข้ามีได้ที่ใดบ้างในล่าที่มีอาจไปดวงตาของเขาเปี่ยมความทะเยอทะยานคลั่งไคล้ศัตรูของเจ้าข้าจะช่วยข้าให้หมดเลยอย่างได้ใกล้ออกไปมั่วหลานเหอและฟู่หลิงอวินล้วนตะลึงงันเยี่ยงอัศนีฟาดซูอี้นามนี้สะพัดซ้องไปทั่วแดนสวรรค์อนันตการราวพายุใหญ่มาตั้งแต่หลายปีก่อนเจ้าสวรรค์อย่างมั่วหลานเหอและฟูแหล่งซึ่งอยู่บนเส้นทางเต่าอนันตการแล้วหรือจะไม่เคยได้ยินเพียงแค่ว่าพวกเขาหาคาดคิดไม่ว่าหลี่มู่เฉินซึ่งอยู่กับพวกตนมาตลอดจะเป็นซูอี้ในคำร่าลือส่วนสิ่งที่จอมดาบชั่วร้ายกล่าวถึงอีกฝากฝั่งของทารณทีสายยาวแห่งโชคชะตานั้นพวกเขาหารู้สึกอันใดมากนักไม่เพราะพวกเขาไม่เข้าใจเลยสักนิดมิเคยได้ยินมาก่อนด้วยจึงย่อมไร้ปฏิกิริยาเฉินซิงเหอดูตะลึงนิ่งเขามาจากยุคสิ้นกฎอย่าว่าแต่ซูอี้เป็นใครเรื่องของแดนสวรรค์อนันตการทุกวันนี้เขาก็มีได้รู้มากนักในทางกลับกันสิ่งที่จอมดาบชั่วร้ายพูดเกี่ยวกับโชคชะตาต่างหากที่ทำให้เขาตกตะลึงเจ้านี่ปากกล้าสามหานักกล้าพูดว่าจะฆ่าผู้ทรงพลังจากอีกฝากฝั่งของทารณทีสายยาวแห่งโชคชะตาเขากระทั่งพูดเพ้อเจ้อว่าหากร่วมมือกับบรรพชนตนกระทั่งจักรพรรดิสวรรค์ก็มิอาจอยู่ในสายตาบ้าเบอยิ่งนักเจ้าคิดว่ามันเป็นไปได้หรือดวงตาของซูอี้เรืองประกายคล้ายหยอกเยาะจอมดาบชั่วร้ายหาสถานไม่พูดขึ้นด้วยสีหน้าเคร่งขรึมเช่นนั้นเจ้าคิดว่าวันนี้ที่นี่มีทางเลือกอื่นด้วยหรือซูอี้ถามฉะไหนเลยจะไม่มีจอมดาบชั่วร้ายเอ่ยปากฟังเงื่อนไขการร่วมมือก่อนค่อยตัดสินใจก็ยังไม่สายนะซูอี้สายหัวไม่ต้องพูดหรอกจะไม่มีการเจรจาใดๆจอมดาบชั่วร้ายขมวดคิ้วว่าแล้วเชียวเจ้ามันศิลาในหลุมซ่วมทั้งหัวแข็งทั้งเหม็นเขาโบกแขนเสื้อ3 บุคคลปรากฏขึ้นจากอากาศธาตุ1เป็นชายชรารูปร่างสูงใหญ่รูปลักษณ์ธรรมดาจรผมงอกเทา1เป็นนักพรตในชุดคลุมถือแส้นักพรตไว้ในมือ1เป็นชายวัยกลางคนร่างสูงสีหน้าหยิ่งยโสดุจจักรพรรดิพวกเขาก็คือจักรพรรดิสวรรค์เหวินจักรพรรดิสวรรค์ฉางเฮิ่นและจักรพรรดิสวรรค์เหยากะวง
พียงแต่ว่าทั้งหมดนี้เป็นเพียงร่างอวตารเจตจำนงมิใช่ร่างจริงของพวกเขาแต่ถึงอย่างนั้นเมื่ออวตารของสามจักรพรรดิพันธิสวรรค์ปรากฏกายแรงกดดันน่าสะพรึงกลัวก็ยังยากให้ผู้อื่นหายใจนับแต่ยามอยู่ในโลกเทพซูอี้ก็ได้ประจักษ์แก่แสนยานุภาพจักรพรรดิสวรรค์เหล่านี้ในศึกพิพากษ์วิถีมีหรือจะไม่รู้ถึงความน่าสะพรึงกลัวของอีกฝ่ายเขาขมวดคิ้วแล้วจึงถอนใจเพื่อจัดการกับข้าเจ้านี่ไร้ยังอายใดๆจริงๆจอมดาบชั่วร้ายว่ายังมิสายหากเจ้าจะเปลี่ยนใจนะสามจักรพรรดิพันธิสวรรค์ไร้วาจาสายตาของพวกเขามองซูอี้ราวมองคนตายทั้งหมดนี้ทำให้มั่วหลานเหอและฟู่หลิงอวินแทบเข่าอ่อนด้วยความสิ้นหวังอย่างสมบูรณ์อวตารเจตจำนงสามจักรพรรดิพันธิสวรรค์สำหรับพวกเขานี่มิต่างจากการได้พบสามสวรรค์ปรากฏลักแรงกดดันยิ่งใหญ่เสียจนมิอาจขัดขืนใดๆเฉินซิงเหิดรู้สึกหนาวเยือกทั้งกายใจมิได้บรรพชนเขามีที่มาเช่นไรกันฉะไหนกลายเป็นที่หมายหัวของสามจักรพรรดิพันธิสวรรค์ได้สถานการณ์กัปขันเช่นนี้จะเปลี่ยนแปลงได้เช่นไรฉะไหนต้องเปลี่ยนใจซูอี้ว่าแค่พวกเจ้าไม่กี่คนก็คิดว่าชนะแล้วหรือว่าถ้าเหล่านี้เย่อหยิ่งยิ่งนักสามจักรพรรดิพันธิสวรรค์อดตะลึงไปมิได้จักรพรรดิสวรรค์เหวินแค่นยิ้มในภพสุญญอนันต์นี้ไร้ผู้ใดแทรกแซงได้และจะไม่มีตัวแปรอื่นอย่างในศึกพิพากษ์วิถีณการก่อนจักรพรรดิสวรรค์เหยากะวงเสรั่วเยาะเย้ยเห็นเจ้ายังแสนมั่นใจลองเอาไพ่ตายออกมาแสดงเสียดีกว่าดูซิว่าเราจะกลัวได้หรือไม่จักรพรรดิสวรรค์ฉางเฮิ่นพยักหน้าข้าก็รอชมอยู่เช่นกันสายตาของซูอี้มองไปยังจอมดาบชั่วร้ายข้าแน่ใจว่าร่างเจตจำนงของสามจักรพรรดิพันธิสวรรค์นี้มิใช่ไพ่ตายทั้งหมดของเจ้าแน่นอนไม่แสดงออกมาให้หมดเล่าดวงตาของจอมดาบชั่วร้ายมืดเกินหำเกินอย่างคาดเอ่ยขึ้นเบาๆว่าเช่นนั้นก็ขึ้นกับเจ้ามีฝีมือพอหรือไม่ทั้งสองเผชิญหน้ากันมาแต่ต้นไร้ผู้ใดรีบร้อนลงมือแต่การเผชิญหน้านี้ทำให้มั่วหลานเหอและฟู่หลิงอวินกดดันและสิ้นหวังยิ่งซูอี้เอ่ยปากก็ได้ถึงการตัดสินแพ้ชนะแล้วในเมื่อพวกเจ้าอยากเห็นทันทีที่เขากล่าวถึงตรงนี้จักรพรรดิสวรรค์เหวินพลันลงมือเขายกมือขึ้นพลิกฟาดลงตราประทับวิถีสีทองสว่างชิ้นหนึ่งฟาดลงมาจากสุญญะบนตราประทับวิถีนั้นเปี่ยมล้นด้วยฤทธาจักรพันดิสูงสุดเฉินซิงเหอตกใจเดิมทีเขาคิดพาซูอี้หลบเลี่ยงแต่ก็พบว่าภายใต้ตราประทับวิถีสีทองชิ้นนั้นแม้แต่กำลังของตนก็ยังถูกสยบนิ่งมิอาจขยับนี่คือฤทธาจักรพันดิสวรรค์ดุจการปรากฏแห่งวิถีสวรรค์เยี่ยงจักรพันดิปกครองเหนือโลกล่าแม้จะเป็นอำนาจจำนงก็ยังแข็งแกร่งเกินกว่าเจ้าสวรรค์เทียบเคียงทันใดนั้นหัดใหญ่ข้างหนึ่งพลันปรากฏจากอากาศธาตุคว้าตราประทับวิถีสีทองนี้ไว้